สวัสดีครับผมเป็นPZTVนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกม Stickman วอลวอลก็อันนะครับสตาร์อะไร Stickman อะไรวะวอลวอลเอลวอลออยยัดแม่ตัวเดียวครับก็ Stickman ผมไม่รู้ครับผมเคยไปดูคลิปคนอื่นแล้วเขาบอกว่าผมจำชื่อไม่ได้นะครับเดี๋ยวถ้าคลิปหน้าผมอัดอีกนะครับผมก็จะอะไรวะผมก็จะบอกชื่อข้างหลังนะครับไปตอนรีบก่อนนะครับStickman ขอสตาร์ทไอห้อยผมบอกไว้เลยนะครับว่าผมเวลาบังคับคลิปอัดคลิปก่อนนี้นะผมจะคลิปไม่ถึง5 นาทีนะบอกไว้เลยแล้วก็ผมก็ขอไปด้วยนะครับถ้ามีเสียงอะไรรบกวนนะครับเพราะว่าผมไม่ได้แค่ตอนค่ำนะครับถ้าผมแค่ตอนค่ำเนี่ยมันจะเงียบนะครับแล้วก็บอกยังไงไม่ยังไงบอกว่าผมอยู่ได้ผมแล้วก็ผมแคสนะครับตอนนี้ผมก็อยู่นี่ครับแล้วก็ไม่ตั้งตรงนี้นะครับของกินนะครับมาไว้ในบ้านมาแต่ก็แพ้แล้วแบบนี้คุณตาคุณยายก็จะอดแล้วก็อาจจะมีอาการเพราะว่าขาดสารอาหารที่เพียงพอกูเลือกไม่ได้สัตว์เหี้ยความรู้สึกของนี้นะครับไปแต่ดีใจไม่ไอ้ยาวายตายแล้ววายโอ้ยตายโหสบายโอ้ยแม่ภูมิใจในตัวลูกมากเขาเป็นคนที่มีความคิดเหนื่อยนะนี่เต็มไปด้วยดีเขาอยากจะมีให้ลูกครอบครัวไปนะข้างเดียวไหนนะอีสัตว์สัก2 ตามาเสียนี่ผมก็ไม่รู้สึกเสียว่ายังมีอกนะครับอีสัตว์อีกแล้วให้ดีเอาไปนั่งก็จัดสัก2 ตานะครับชีวิตของตัวเองมามันต้องสู้กับคุยอย่าตายก่อนอย่าไม่โอ้ยสัก1 ตามาเฮ้ยตายด้วยสู้มีร้องเพลงอะไรกูร้องไม่ถูกอะไรอีกวะกูซื้อดีกว่าเสียหน่อยสิไม่ใช่ผมยอกเล่นครับที่ผมพูดดังไม่ค่อยได้นะครับแล้วก็พูดแบบว่าพูดเสียงแทรกอื่นไม่ได้นะครับเพราะว่าปวดฟันอยู่นะครับขอตัดตัวเดียวแล้วกูเข้าอะไรมาวะเดิมผมขอตัดอันนี้ดีกว่านะครับโอ้ยเอาหลุดไอ้โคยกูยุ่งน้อยกูหลุดเอาแล้วนะก็สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับกดไลค์กดซับสไครป์เหมือนเดิมนะครับกดไลค์กดซับสไครป์กดแชร์กระทืบไลค์ไว้ตรงนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆ